ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะได้ลงไหม เป็นการฝ่าความหนาวท่ามกลางหลังจากพายุหิมะ โอ้ย เดี๋ยวนะ จะดูยังไงล่ะเนี่ยอึ๊บเป็นภูเขา อันนี้ตรงนี้เขากวาดนะคะมันถึงได้ไม่มีหิมะคนจะเป็นหิมะโอ้ยยังตกอยู่เลย